ตะเกียงเจ้าพายุบัตเตอร์ไฟครับจุดติดสมบูรณ์แล้วครับลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบลมเดินเสมอครับทดสอบพ่นไฟนะครับนี่ครับพ่นไฟใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับนี่ครับตะเกียงรุ่นนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับถ่ายคลิปแจ้งนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ